ตื่นเต้นเดี๋ยวลงไปหาแล้วนะอันนี้คือผู้เชี่ยวชาญอันนี้เราไม่รู้จริงอันนี้เรียกว่าอะไรนะนี่บทนี้ไม่เรียกว่าอะไรขยันกว่าเวลาทำงานอีกนะแน่นอนคือตอนเนี้ยลนลานรู้สึกว่ากูต้องเตรียมตัวอะไรบ้างวะเพราะว่านานแล้วเอาจริงป่ะอันนี้แบบไม่คอนเทนต์เลยนะเอาแบบจริงๆเลยนะ4 ปีตอนเนี้ยทำตัวไม่ถูกว่ายังไงดีแบบสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วไงคือไปเดทกับใครวันนี้คืองี้คือทุกคนแบบรู้หมดแล้วว่าผมเนี่ยเล่น Tinder แล้วผมก็เป็นแมทช์กับผู้หญิงคนนึงในแนวโชว์เลยดีกว่าพูดแล้วไม่เห็นภาพนี่คือคนเนี้ยเขาชื่อหยางอายุ28 ปีคือหน้าก็จะหมวยๆหน่อยนี่ใช่แล้วก็มีเพื่อนบอกบาด้วยหมูป่าไม่ใช่หมาอ๋อเหรอเห็นทรงคล้ายๆกันอะไรที่ตัดสินใจว่าอยากไปเดทกับคนนี้คืออันเนี้ยผมรู้สึกแบบไปในทางเดียวกันคือว่าจริงๆแล้วอ่ะการที่คนเราทำความรู้จักกันอ่ะมันไม่ต้องคาดหวังว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปเป็นสเตจนี้ไปเป็นอะไรกันแล้ววันนี้เราอาจจะมารู้จักกันแล้วผมอาจจะแบบเป็นเพื่อนกับอย่างก็ได้แต่มึงซ้อมเปิดตัวอยู่เมื่อกี้นะครับสวัสดีครับซ้อมไปเรื่อยอ่ะไม่แต่จริงๆคือไอ้ซ้อมเนี่ยพูดเล่นนะเนี่ยผมจะไปแบบเป็นผมเองเลยเพราะว่าสุดท้ายอ่ะเวลาคนเราจะอยู่กับใครมันก็ต้องเป็นตัวเองไปเป็นคนอื่นทำไมผมคงแบบสวัสดีครับไม่ได้ทุกเช้าวันนี้เนี่ยก็เลยนัดกันแบบวันนี้ว่างตรงกันพอดีครับก็เลยอะไรหลายอย่าง5 4 3 2อะไรตื่นเต้นอะไรหลายๆอย่างไปแล้วอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันรู้สึกตรงกันคือก่อนหน้านี้โควิดเขาก็ไม่ค่อยได้ไปไหนเราก็ไม่ค่อยได้ไปไหนเราก็ทำงานอย่างเดียวเลยแล้วแบบมีวันหยุดก็แบบกลัวอยู่แต่บ้านแต่วันนี้ทุกอย่างมันเริ่มคลายมากขึ้นก็เลยว่าจะพาเขาไปทะเลเขาชอบทะเลแต่ว่าไม่ได้ค้างนะคือไปแบบไปกินข้าวแล้วเวลาแมทนี้จะรู้ได้ไงว่าตัวจริงคนในเน็ตเขายังแชร์ถามกันเลยว่านี่มัดจุดตัวจริงหรือเปล่าแล้วเขาเชื่อมั้ยคือมีหลายคนเนี่ยกดรีพอร์ตด้วยนะแมทกันแล้วก็ถามว่าพี่มาตัวจริงปะคะแล้วก็บางส่วนก็คือไม่ถามรีพอร์ตเลยแต่ว่าจริงๆอ่ะคือเขาไม่ต้องถามผมก็ได้เพราะว่าผมมี Verify Badge ยืนยันตัวตนไงพี่มันคือติ๊กถูกสีฟ้าเนี่ยแหละคือถ้าใครมี Verify หลังชื่อเนี่ยก็แปลว่าคนนี้โตจริงแน่นอนไปดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวนัดเขาเนี่ยจริงๆคือเดทแรกสำคัญสุดคือเราต้องไม่เลทไปแต่งตัวแล้วแต่ว่าเอาพวกกูไปด้วยไม่เก่งไงไม่เก่งคือก็บอกเขาแล้วแหละคือผมก็อยากแบบเก็บโมเมนต์ด้วยแต่วันนี้ก็คืออยู่กันห่างๆเนาะห่างคือไม่ต้องมาใกล้ได้บางจังหวะก็ให้ความเป็นส่วนตัวหน่อยว่าตัวนี้ชอบตัวนี้ชอบเป็นตัวเก่งเหมือนกันเท้าความเลยว่าเดทแรกสมัยเด็กๆแต่งตัวเป็นไงคือถ้าไม่นับสมัยม.2 ที่มีแฟนคนแรกนะอันนั้นก็คือใส่กางเกงนักเรียนแต่ว่าโตขึ้นมาก็จะเป็นยุคกางเกงสุดมั่นใจที่เราจัดจากโบนันซ่าชุดนั้นใส่จัดเดฟแดงเดฟเขียวแล้วก็เดฟเหลืองแต่ไม่ใช่อยู่ในสีนั้นนะคือมี3ตัวละ180แล้วก็ใส่กับเชิ้ตขาวแล้วก็รองเท้ากังฟูเหยียบส้นตอนนั้นเดี๋ยวไม่เจาะหูเพราะว่ากลัวเจ็บแม่เหล็กนี่มาก่อนหันไหมคือเน้นหน้าไซส์นี้คือโตขึ้นมาเนี่ยสังเกตว่าผมถ่ายแบบผมได้ถ่ายฝั่งนี้ไม่ได้เกิดจากอะไรนะเกิดจากตอนเด็กชินกับการโชว์ต่างหูตั้งแต่รู้จักอย่างมาเนี่ยคือมันก็มีความสนใจตรงกันหลายอย่างทะเลก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมชอบผมก็ชอบอย่างก็ชอบก็เลยคือ Tinder เนี่ยเขาก็มีตัวช่วยอยู่แล้วเขามีฟีเจอร์ที่เรียกว่า passion คือทำให้เราแมทช์กับคนที่มีความสนใจตรงกันได้ง่ายขึ้นอย่างเช่นของผมเป็น passion street food นี่คือก๋วยจั๊บ running ชอบวิ่งแล้วก็ travel ก็คือท่องเที่ยวบ้างแล้วก็สำคัญคือ soccer กับ dog lover นี่ dog lover นี่จำเป็นที่สุดเลยเพราะว่านี่เรามีคู่ใจอยู่ใครได้รู้โอกาสเลยนะของมันใช่ครับเพราะว่าเป้าหมายที่คุณบีฟเนี่ยซื้อคอกี้ตามผมเนี่ยก็เป็นเหตุผลนี้ แล้วผมกับหยางเนี่ยก็คือมีแพชชั่นที่ตรงกันพอมีแพชชั่นตรงกันปุ๊บมันจะขึ้นมาเป็นสีชมพูเลยว่าคนนี้เรามีแพชชั่นที่ตรงกันนะเป็นทราเวลแต่ของหยางเขามีแบบโบบาทีแคทเลเวอร์แล้วก็เป็นโมเดลแล้วก็ working out หรือถ้าเราอยากจะหาเพื่อนหรือคนที่จะเป็นแมทช์เนี่ยที่มีความสนใจเป็นแพชชั่นเดียวกันเนี่ยแล้วก็เข้ามาในฟีเจอร์ explore ได้พอเราเข้ามาใน explore เนี่ยมันก็จะมีแพชชั่นให้เราแบบแมทช์เนี่ยเยอะมากทั้งนี้เกมเมอร์ก็ได้โซเชียลคอสก็มีนะครับนี่บรันช์ไทม์ก็ได้ชวนไปกินกันมิวสิกเลฟเวอร์สปอร์ตตี้ไนท์เอาท์
อันนี้เป็นฟังก์ชันที่คุณบีฟเขาใช้บ่อยอ๋อแล้วก็มีนี่ด้วยอันนี้ผมชอบคือ see only verify member คือเราเลือกเลยเฉพาะคนที่แบบ photo verify แล้วมันก็จะแบบเหมือนยืนยันตัวตนมาแล้วเนี่ยแหละผมเองอันนี้ก็กำลังไปรับหย่านะครับที่คอนโดจริงๆคันนี้เนี่ยซื้อมาเนี่ยแบบไม่ค่อยได้รับใครไปไหนเลยนะแต่ว่าคนที่นั่งตรงนี้บ่อยสุดก็คือพี่ปาล์มไม่คือตอนนี้เนี่ยถึงแล้วนะครับแล้วก็ให้พี่ปิ่นเนี่ยกับพี่ปาล์มลงไปแล้วตอนนี้ก็เมื่อกี้ไปผิดตึกมาครับผิดพลาดนิดหน่อยแต่ว่าตอนนี้ถูกตึกแล้ว ตื่นเต้นเดี๋ยวลงไปหาแล้วนะแต่ว่าอยากหิวข้าวปะอาจจะหิวระหว่างทางแต่ได้ก็ถ้ามีไม่หิวมาคุณกินมาแล้วไม่เราเพิ่งกินมาค่ะไม่แค่ขวดเดียวอ๋ออันนี้คือยังไม่กินอะไรเลยแต่แบบกินกาแฟเป็นคนแบบอยู่ได้เพราะกาแฟชอบกินกาแฟไหมไม่ถึงกับชอบแต่ก็กินเรื่อยๆแบบวันไหนที่มันง่วงๆก็กินแล้วทุกวันนี้ที่ทำงานมันเกี่ยวกับอะไรวิดวะเบาๆเห็นที่บอกคือวิดวะเบาๆมันคืออะไรคือบอกไปไม่มีใครรู้จักเลยมันคือระบบแบบระบบนิวเมติกจะเกี่ยวกับพวกลมในโรงงานระบบลมในโรงงานใช่ของมันคือบริหารใช่ไหมลืมไปหมดแล้วบริหารเขาส่วนใหญ่เขาไปทำอะไรกันส่วนใหญ่จะเป็นแบบสายไฟแนนซ์เขาก็จะแบบเหมือนทำกับพวกกองทุนหลักทรัพย์อะไรเงี้ยแต่ว่าเราเรียนไฟแนนซ์ก่อนแล้วเราก็ย้ายภาคเพราะเราแบบไม่ชอบจริงๆคือยากด้วยแหละแล้วเราแบบทำงานในวงการมันก็เลยไม่จบแล้วทำไมถึงเลือกไปทะเลตอนแรกนึกว่าจะแบบไปใกล้ๆใช่คิดเหมือนกันไม่คือตอนแรกแบบแบบพาไปกินข้าวแต่แบบเห็นดิสเพย์เป็นทะเลไปก็เลยไปทะเลดีกว่าก็ไม่ค่อยได้ไปปะช่วงหลังๆมีไปเมื่อประมาณ3 เดือนหรือ2 เดือนไม่รู้ไปแบบไปคนเดียวจริงปะจริงขับรถไปคนเดียวไปพัทยานอนคืนนึงแล้วก็กลับไปคิวงานหรือว่าไม่เลยไปพักผ่อนเลยเอางานไปด้วยแต่ว่าก็ทำนิดนึงทำเหมือนว่างแล้วแบบมันเบื่อไงอยู่แต่ในห้องเข้าใจพออยู่บ้านเยอะๆแล้วมันอุดอู้ของมันน่าจะเอาไปไหนมาไหนบ่อยปะไม่ช่วงโควิดช่วงแบบ3-4 เดือนเราอยู่บ้านอย่างเดียวเลยนะอยู่จนแบบผมแบบลากไส้ยังมีน้องหมาให้เล่นไงมันก็ยังมีชีวิตชีวาหน่อยนะบล็อกพาบล็อกพาบล็อกพาชื่อแปลกมากตอนแรกเราคิดว่าชื่อพันหมาถ้าไม่ดูบอลแต่ถ้าคนดูบอลจะเก็ตเป็นชื่อของนักเตะบอลเลยใช่ไหมนักบอลเลยชื่อเขาเลยแล้วชอบวิ่งใช่ไหมเราชอบวิ่งที่สวนมากก่อนโควิดนี่คือวิ่งบ่อยมากจริงเหรอเรารู้สึกวิ่งเป็นอะไรที่แบบมันต้องอยู่กับตัวเองใช่ไหมคือเราชวนเพื่อนไปวิ่งไงก็จะวิ่งไปคุยไปมันก็เพลินนะแต่มันก็หนุกไม่เท่าเตะบอลนะแต่มันก็บอลมันเตะไม่ได้ทุกวันตอนนี้ก็เตะบอลบ่อยแค่ไหนวันอาทิตย์ละ2 วันแล้วว่าฟุตบอลเป็นกีฬาที่แบบยากมากนะแต่เราเล่นแต่เด็กมันก็จะรู้สึกแบบเฉยๆเราก็จะมองว่าบาสยากเหมือนกับมันใช้อวัยวะส่วนที่เราไม่ค่อยมีความสามารถในการควบคุมเข้าใจขากับเท้ามันแบบถ้าเป็นแขนอย่างเงี้ยมันเหมือนกับมันควบคุมแขนยังง่ายกว่าใช่ไหมแบบแบดหรือว่าปิงปองอะไรเงี้ยมันจะแบบแต่มันก็น่ารักดีนะเวลาวิ่งเตะแบบไม่เป็นไม่ได้เลยไม่อยากกินอะไรไหมอยากกินอะไรรองท้องก็ได้เบาๆคนอื่นมีอะไรกันเฮ้ยมีนี่ด้วยนะอาหารอินเดียจริงเหรอปริยานี่ตั้งแต่ตอนคุยกันใน Tinder เขาชอบกินอาหารอินเดียแล้วเราก็แบบคิดว่าวันนี้จะชวนไปกินอาหารอินเดียดีไหมแต่ว่าแบบเฮ้ยมันดูแบบไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เลยเลือกมาทะเลที่เขาชอบมากกว่าขับไปแวะข้างทางหันไปแบบเหมือนแบบเมืองลับแลอยู่ดีมันมีร้านอาหารปึ๊ดขึ้นมาที่แบบเบียร์นี่ป่ะเอาวะทำไมอยากลองเอาดิไหนๆก็
ลองไม่รู้จะเวิร์กไหมนะ เขาก็แบบอธิบายแบบอันนี้มันเป็นยังไงเขาก็เลือกเมนูให้ครับแล้วก็สอนวิธีการกินการเลือกแป้งอะไรเงี้ยอินเดียมันจะมีดีเทลเรื่องแป้ง มันเป็นเซตอ่ะมันก็จะมีหลายอย่างเป็นแกงมันก็เป็นไก่ อันนี้คือผู้เชี่ยวชาญ อันนี้เราไม่รู้จริง อันนี้เรียกว่าอะไรนะญี่ปุ่นนี่มันเรียกว่าอะไร มันเป็นเซตอ่ะเขาเรียกอะไรเกมมันเป็นเซตอันนี้ซามาซ่า อ่า เป็นแบบแป้งข้างในเป็นไส้มันฝรั่งผสมกับเนื้ออะไรบางอย่างแล้วก็อันนี้เป็นโยเกิร์ต อืม จำชื่อไม่ได้เหมือนกันคือไม่ได้ชื่อสาขาชอบกิน แล้วก็อันนี้คือชื่อเนี่ยกุหลาบจามันก็คือของหวานอินเดียที่แบบหวานมาก โอเคลองไปลุย ถือว่าดีนะเพราะว่าแบบคือระดับที่น่าจะเกินในวอลเลจค่าของอาหารอินเดียที่เคยกินมา เฮ้ ถือว่าย ดีค่ะ ลองได้ชื่ออะไรร้านนี้นามัสเตเขาธรรมชาติมากนะคือแบบไม่พยายามที่จะเป็นเขาก็เป็นตัวเองแบบที่เขาเป็น ไม่ได้รู้สึกแบบมันเกรงหรือเดดแอร์ทั้งที่มันเป็นการเจอครั้งแรก มีกล้องด้วยนะมีการถ่ายทำเกิดขึ้นอะไรเงี้ย เมื่อเช้าวันรีบมากกลัวไม่ทันมากเพราะว่าเมื่อคืนเราสรุปไปเลย ไม่ได้อาบน้ำไม่ได้ทำอะไรเลยนอนไปเลย ทำไมมันเกิดจากอะไรอ่ะเหนื่อยเหรอ เหมือนกับเหนื่อยก็ขี้เกียจด้วยมั้งก็เลยแบบนอนไปเลยแล้วกัน มีกระจกนะ อ๋อได้ เกิดจากฉัน เมื่อเช้าแบบตอนออกกบยังไม่แห้ง อาจจะจิตใจสุดน่าจะเป็นเรื่องแบบชอบฟังเพลงไทยเก่าๆ คือมันตรงกันแล้ว ไม่ตรงค่ะ ไม่ตรง แต่แค่แบบมันไม่ตรงกับคาแรคเตอร์ที่เราคิดเอาไว้อะไรอย่าง อ๋ เงี้ย อ แบบแปลกดีอะไรอย่างเงี้ย จริตมันเป็นความหมายแบบตรงไปตรงมา มันจริงใจอ่ะ แต่คือเราชอบเพลงเก่าๆของอังกฤษนะแต่ถ้าของไทยนี่ไม่รู้จักเลยจะเพลงไม่รู้ เปิ จั ด ก ฟังเปิดฟังคุณพ่อคุณแม่เขาคล้ายๆผมเลย มีความแบบแม่ก็ป่วยโรคเดียวกัน พ่อก็ป่วยโรคเดียวกัน ใกล้เคียงกันอะแล้วก็เลยแบบแล้วก็เข้าใจความรู้สึกเขาณตอนนี้อะไรเงี้ยคือใช่ผมแทบไม่ต้องอธิบายเลยว่าผมเผชิญกับจังหวะอะไรตัวหมาเราแบบเป็นมะเร็งเราก็แบบตกใจมากแบบเฮ้ยอยากซื้อบ้านให้หมาอยู่แบบจะได้จะปลูกบ้านแล้วก็แบบรีบไปหมดเลยซื้อเลยกลัวแบบไม่ทันมะเร็งเต้านมแล้วมันก็แต่แล้วมันเรื่องมันจบเลยนะถ้าเจอเร็วในแป๊บหนึ่งแล้วแบบผ่าออกจากเต้านมก็คือจบ แม่เราก็ผ่า เอาไปถึงเจอก้อนเนื้อใช่ป่ะ ใช่มะเร็งเต้านมนี่แหละแต่ก็ต้องคอยแบบไปเช็ค จริงๆต้องขยันเช็คอัพ ใช่เช็คอัพ แต่เราโอเคเพราะว่าคือเราวันที่เราเป็นคือหมาเป็นระยะสุดท้ายใช่ป่ะแต่ว่าแบบหมอประเมินว่าแบบ2 ปีปุ๊บจบหมาอยู่แล้วมัน7 ปีโบนัสมากมันกลายเป็นว่า7 ปีเนี่ยคือเรากับพี่คือแบบทำสิ่งที่อยากทำอ่ะเต็มที่ก็เลยแบบสบายใจแล้ววันที่หมาไปก็คือแบบโอเคเราแบบเราสมบูรณ์แล้วเราทำที่สุดของเราแล้วอะไรเงี้ยพี่หน้าเหมือนกันปะหยินหน้าเหมือนหยางปะ ไม่ค่อยเหมือนนะ แล้วเวลาแม่เรียกตอนเด็กๆอ่ะหญิงหยางจริงปะ ใช่ น่ารักดีนะ ยัง แต่ว่าชื่อเล่นเราพี่ชายเป็นคนตั้งให้เขาแบบเพิ่งเรียนเรื่องเดือนอะไรเงี้ยแล้วบอกว่ามัดตอน4 ขวบมัดเกิดมี อ๋อ แล้วทำไมรู้เรื่องกล้องคือตอนนั้นเข้าชมรมโฟโต้ต้องซื้อกล้องหรือเปล่า ไม่คือเราอยู่ชมรมกล้องตอนมัธยมแล้วก็แบบของไอ้พ่อซื้อกล้องให้ เราก็อยากกินกุ้งใช่ไหมแล้วกินออยเซอร์เหรอแจมเราว่ารูปนี้น่ารักแต่มันจะไม่รู้ว่าจะชอบหรือเปล่านะแสงมันจะกินหน้านิดนึงจริงๆไม่ค่อยได้คิดว่าเขาเป็นคนยังไงแต่คิดว่าเขาน่าจะเป็นคนแบบเฟรนลี่อะไรอย่างเงี้ยสนุกจริงๆก็คล้ายๆกับที่คิดไว้แต่ว่าดูแบบ
เป็นกันเองอะไรอย่างเงี้ยชิลๆจริงๆดีนะเพราะว่าปกติอะจะมาเที่ยวกับเพื่อนที่รู้จักอยู่แล้วไม่ก็แบบมาเที่ยวกับครอบครัวไม่ก็มาเที่ยวคนเดียวมาเที่ยวกับคนใหม่ๆมันก็เหมือนกับได้แบบประสบการณ์ใหม่ที่แบบไม่เคยแบบเจอมาก่อนอะไรเงี้ยลองไปกินอาหารอินเดียอร่อยๆอีก ขอ1 หน้าอันนี้เลยปะที่บ่งบอกอารมณ์ของวันนี้ ก็อันนี้แหละมั้ง จริงๆมีคนคุยสนุกมากเลยนะคุยได้เรื่อยๆแล้วก็ถือว่าวันนี้รู้จักเขาขึ้นเยอะมาก คืออยู่กับเขาแล้วมันเย็น คือเขาเย็นมากอะเขาเป็นคนเหมือนใจเย็นค่อยๆคิด แล้วก็คนบุคลิกเย็นๆนะครับผมไม่พูดไม่ถูกแต่ว่าแบบมันต่างจากเราอะมันเหมือนว่าวันนี้มันเหมือนย่นระยะเวลาได้ผมเหมือนรู้จักเขามานานอะทั้งที่มันแบบด้วยรูปแบบกิจกรรมด้วยมั้งอันนี้ผมไม่รู้นะว่าเราอาจจะกล้าที่จะเลือกมาทะเลเลยสมมติว่าถ้าเป็นเดทแรกเราจะไม่มีทางแบบเลือกมาทะเลเด็ดขาดเนี่ยเพราะเรามัวแต่ไปกังวลว่าแบบเขาจะมองเราไม่ดีปะวะเขาจะคิดเขามองเราคิดอะไรปะวะก็กิจกรรมที่ผมเลือกมามันคือแบบทะเลใช่ไหมซึ่งมันก็แมทช์กับแพชชั่นตรงกับอย่างก็คือเรื่อง travel แล้วมันแบบไอ้แพชชั่นที่เขาใช้คำว่าแพชชั่นเนี่ยมันคือตัวช่วยนะผมมองว่ามันเป็นเครื่องมือในการทำให้คนกล้าเลือกที่จะทำกิจกรรมแบบอะไรพวกเนี้ยเหมือนกันเหมือนเป็นไกด์อ่ะมันไม่ต้องเดาอ่ะดีใจที่ได้รู้จักเขาผมเชื่อว่าเราก็จะได้รู้จักกันต่อไปไม่ว่าในฐานะอะไรก็ตามแต่ว่าเราจะได้รู้จักกันมันไม่ได้แบบมันไม่ใช่คือผมมาถ่ายรายการบันเทิงจบแค่เนี้ยไม่ใช่แต่อยากขอบคุณอย่างที่แบบมากับเราวันนี้จริงๆครับมันเป็นวันนึงที่ผมแบบรู้สึกว่าผมมีความสุขอ่ะมันเหมือนเติมพลังเติมใจให้ผมด้วยก็ขอบคุณมากครับที่มาเป็นไงบ้างครับกับการมาเดทครั้งนี้ของผมก็ถ้าชอบนะครับก็ไปดูคลิปอื่นๆของผมได้นะครับที่ตรงนี้รวมไปถึงรายการอื่นๆในช่องมีนาคมนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องของเราด้วยทำไมผมต้องพูดแบบนี้ก็ไม่รู้นะแต่ว่า